เล่ห์จราชนตอนที่35เข้าไปตู้เซฟเปิดวางปืนลงยอมแพ้เถอะเธอไม่มีทางทำสำเร็จหรอกในเมื่อวันนี้มาแล้วเจ๊ก็ไม่คิดจะรอดออกไปวินหงเซินยิงเลยจะสั่งให้นายยิงเธอซะ หุบปากเดี๋ยวนี้หุบปาก พวกเขาจะทำลายรหัสข้อมูลทั้งหมดมันจะหายไป ฉันไม่มีทางทิ้งข้อมูลไว้ให้คุณเด็ดขาด ยิงเลยไม่ต้องสนใจฉันยิงเธอซะ ไม่มีใครสามารถหยุดหัวหน้าไม่เป็นไรใช่ไหม ไอ้พวกขยะต่อให้ทุกคนออกไปหมดก็ห้ามมีข้อผิดพลาดแบบนี้ผู้หญิงคนนี้เข้ามาได้ยังไง ผมบกพร่องเองครับหัวหน้า จะบอกให้นะถ้าเกิดผู้หญิงคนนี้ระเบิดสมุดรหัสได้พวกเราทุกคนจะต้องรับผิดชอบหัวหน้าดื่มน้ำหน่อยครับ วางไว้ตรงนั้นเถอะวันนี้นายไปธนาคารไม่ใช่เหรอ ผมรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ผิดปกติยังไง หลิงหานเป็นคนบ้าที่ฉลาด จนถึงวินาทีสุดท้ายก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะใช้วิธีแปลกๆทำเรื่องบ้าๆออกมาก็ได้ ผมไม่เชื่อเขาและไม่เชื่อเรื่องบังเอิญหัวหน้าจี้เห็นมีหลานแถวธนาคารเป็นไปได้ว่ามีคนจัดฉากเป้าหมายที่แท้จริงคือในสาขา ใช่ครับ คิดไม่ถึงจริงๆว่าพวกเขาจะมีความสามารถซ่อนมีหลานไว้บนรถที่ส่งเครื่องวัดทิศทาง ตอนลิงหานยังอยู่ก็เป็นคนดังแถวหน้าของผู้บังคับการปฏิบัติภารกิจได้ทุกอย่าง วันนี้พวกเขามาทำลายสมุดรหัสที่สาขา งั้นก็แสดงว่าทางธนาคารปลอดภัยหวนเย่หมิงล่ะเขาไปไหนแล้วทำไมยังไม่กลับมาฮัลโหลว่าไงนะหวนเย่หมิงบาดเจ็บเหรอหัวหน้าแผนกเจอที่เขาซ่อมวิทยุแล้วครับ น่าเสียดายที่สถานีถูกย้ายไปแล้ว คนหนีไปแล้วสถานีจะอยู่ต่อได้ยังไง คนต่อไป ครับ เหมือนจะเป็นดินปืน นี่ แว่นขยายหน่อย
ดินปืนจริงด้วย นาย เอาเสื้อ2 ตัวนี้กลับไปที่สาขา อย่าเขย่าเล่นล่ะ ครับ หัวหน้าแผนกพาพ่อสามีของสวีเจ้าตี้มาแล้วครับ ดี คุณเจ้าหน้าที่ ผมเป็นพลเมืองดี เรื่องของลูกสะใภ้ผมไม่รู้เลยจริงๆนะ คุณรู้ไหมว่าสี่เจ้าตี้ไปไหนอะ เมื่อคืนเขาบอกว่าเหมือนว่าวันนี้จะไปดื่มเหล้ามงคลที่บ้านญาติห่างๆ ก็เลยให้ผมมาจับตาดู ช่วงที่เขากลับมา ได้ติดต่อกับใครบ้างไหม หรือว่ามีใครมาหาเขาบ้างหรือเปล่า เหมือนจะไม่มีนะ ใครอยู่ที่นี่ คือคนงานที่เพิ่งมาใหม่ เพิ่งมาเหรอ ใช่คนงานคนก่อนน่ะขโมยของถูกผมจับได้ ก็เลยไล่เขาออกไป คนงานคนนี้มาได้ไม่กี่วันก็ขยันทำงานดี แล้วเขาอยู่ไหนครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มา นาย คุณตา อาจจะต้องให้คุณไปที่สาขาของเรา ช่วยบอกพวกเราหน่อยว่าคนงานที่เพิ่งมาใหม่หน้าตาเป็นไงบ้าง คุณเจ้าหน้าที่ที่ผมรู้ก็พูดไปหมดแล้ว ผมเป็นพลเมืองดีนะ คุณตา ไม่ต้องกังวลนะครับ พวกเราแค่อยากรู้ว่า คนงานใหม่ของคุณหน้าตาเป็นยังไง คุณแค่บอกพวกเราและอธิบายให้ชัดเจน พวกเราก็จะส่งคุณกลับมา จริงเหรอ ผมรับรองครับ ได้ นายไปหาคนมา3 คน และพาคนที่เคยเจอคนงานคนนี้กลับไปที่สาขา แล้วก็ให้ช่างวาดภาพเหมือนออกมาให้ชัดเจน ครับ คุณตามผมมา อ๋อ ได้ จงฟังล่ะ ภารกิจเขาคืออะไรตอนนี้อยู่ที่ไหน เธอต้องรู้ว่ายิ่งเธอพูดเยอะ ก็ยิ่งมีโอกาสรอดมากอย่าให้ทนไม่ไหวนะ พูดมา เกิดอะไรขึ้น นี่มันเกิดอะไรขึ้น หัวหน้าแผนก ได้ภาพเหมือนแล้วครับ ใช่เขานี่แหละ แปลกจัง ทำไมบนตัวเขามีดินปืนเยอะขนาดเนี้ย หวินหงเซินเสียใจมาก เขาจับเป็นหมี่หลานไม่ได้ ซ้ำยังทำให้หวนเย่หมิงบาดเจ็บอีก ครั้งแรกที่เขาปะทะกับคุณอูซึ่งหน้า แล้วก็ล้มเหลว ในใจของหวินหงเซินรู้สึกหวาดกลัว คนตรงหน้าเขาคนนี้ถนัดแทงจุดอ่อนของคนอื่นมากเกินไป แล้วก็เก่งเรื่องอ่านใจคน เขาไม่ลงมือก็ดี แต่ถ้าลงมือก็ต้องมีคนตาย อีกอย่างเขาไม่มีความรู้สึก ต่อให้เป็นเหวินเย่หมิงที่อยู่ข้างกายเป็น10 ปีสำหรับเขาก็เป็นเพียงแค่หมากตัวหนึ่งที่สละทิ้งได้ทุกเมื่อ เขาเป็นเหมือนเครื่องจักรสังหารที่มีความแม่นยำและไม่มีจุดอ่อน คู่ต่อสู้แบบนี้แค่ลองคิดดูก็น่าหวาดกลัวแล้ว
หมอครับเป็นยังไงบ้างครับ เอากระสุนออกมาแล้ว แผลก็เย็บเสร็จแล้ว ทางที่ดีให้เขาพักสักระยะ อย่าออกกำลังกายหนัก ไม่งั้นจะส่งผลไม่ดีต่อการสมานแผล และส่งผลต่อการใช้มือซ้าย ครับ ขอบคุณครับ เย่หมิง หัวหน้า ผู้หญิงที่ชื่อซุยเจาตี้สารภาพแล้ว แต่ว่ารองหัวหน้ายังสอบสวนไม่เสร็จเขาก็เลือดออกทั้ง7 ทวารตายครับ นายเฝ้าอยู่ที่นี่ ฉันจะกลับก่อน ขอโทษนะ ผมคำนวณผิดเอง ผมคิดว่าทางธนาคารไม่มีอันตราย ผมเป็นคนทำร้ายคุณ ความตั้งใจเดิมของเรา2 คน คือการไม่ให้อีกฝ่ายตกอยู่ในอันตราย ตอนนี้ฉัน ก็ถือว่าได้รับความเมตตาแล้ว ต้องโทษผม พูดมากจริง เสียงดังจนปวดหัวแล้ว ได้ไม่พูดแล้ว หัวหน้า คุณมาดูนี่ เขาถูกพิษจากสารหนู วิกผมของเขากับเครื่องสำอางที่เขาใช้เป็นของปลอม ผสมสารหนูจำนวนมากก่อนที่จะถูกทรมาน สารหนูแค่ซึมเข้าร่างกายเขาโดยผ่านทางผิวหนัง มันค่อยๆลามออกไป ไม่ถึงกับตายทันที แต่หลังจากถูกทรมานแล้วเขาก็เริ่มมีเลือดไหล และหลังสาดน้ำใส่ สารหนูที่เหลือเข้าไปในปากเขา ผ่านไปไม่นานก็ตาย ไอ้สารเลวลิงหานนั่น ตามหลอกหลอนไม่เลิก ตายไปแล้วยังจะสร้างปัญหาให้ฉันอีก เครื่องวัดทิศทางนั่น ฉันรอมานานแล้ว ฉันยื่นคำร้องขอไปตั้งหลายครั้ง ใช้เส้นสายไหว้วานคนไปทั่วนี่ ไม่ง่ายเลยนะกว่าจะได้มา เขาดันยัดมีล้านเข้าไปอีก ไอ้ชั่วสารเลวนายคิดอะไรน่ะนายพูดมาสิหัวหน้า หัวหน้า รองหัวหน้า นั่งเริ่มเลย นี่ครับ สีเจ้าสารภาพแล้ว เขาคือคุณคนนั้น ชื่อรหัสปฏิบัติการในวันนี้คือหยกแตก ลิงหานเตรียมการไว้ล่วงหน้า ให้มีหลานควบคุมและดำเนินการเสร็จสิ้นขึ้นวิทยุน่าสงสัย ที่ปรากฏขึ้นในวันนี้ตอนเช้าตรู่ส่งมาจากสถานีวิทยุของเขาจริง ๆ เป้าหมายคือรายงานเบื้องบนเป็นครั้งสุดท้าย รายงานครั้งสุดท้ายหมายความว่าอย่างไง พวกสีเจ้าตี้เตรียมตัวจะตายพร้อมกันแล้ว ตายพร้อมกันฮึน่าขำ ไม่กลัวตาย แต่กลัวถูกทรมาน หัวหน้าเรื่องนี้ผมไม่รู้ เป็นไปได้ว่าคนเราก็เป็นแบบนี้ ถ้าตายด้วยปืนของศัตรูอาจจะเต็มใจยอมแต่โดยดี แต่ถ้าตายด้วยปืนของพวกเดียวกัน อาจจะเต็มไปด้วยความโกรธเคือง ถ้าในเมื่อยังไม่ตาย เขาก็อยากมีชีวิตอยู่ เขาตายได้ไง ถูกพิษ น่าจะเป็นพวกเดียวกันวางยาพิษโดยไม่รู้ตัว ถ้าเขาจะหยัดสู้ต่อไปอีก พวกเราจะได้รู้ที่อยู่และภารกิจของจงฟาง ภารกิจของจงฟาง จงฟาง อยากพูดอะไรก็พูด อ๋อ หัวหน้า คือแบบนี้ นี่คือสายลับญี่ปุ่นที่ไปที่ธนาคารกับสีเจ้าตี้วันนี้ และเป็นคนงานที่เพิ่งจ้างมาใหม่ นี่คือเสื้อผ้า2 ตัวที่เปลี่ยนแล้วยังไม่ทันได้ซัก ผมเจอในที่พักซึ่งก็คือโกดังร้านขายผ้าของสีเจ้าตี้ นี่คือรูปถ่ายบางส่วนของศพเขา เส้นผม ใบหู และก็เล็บของเขา นี่คือรองเท้าที่เขาใส่ เสื้อผ้ารองเท้า เส้นผม ใบหูและก็เล็บของเขา มีผงดินระเบิดติดอยู่ และผมก็ไปตรวจสอบศพและก็เสื้อผ้าของสายลับญี่ปุ่นคนอื่นก็ไม่เจอแบบนี้ มีแค่เขาที่เป็นข้อยกเว้น เป็นข้อยกเว้นหมายความว่าอะไร ผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับภารกิจของจงฟาง เพราะมีเพียงเขาที่ได้สัมผัสกับดินปืนจำนวนมาก ถึงจะเจออะไรแบบนี้ได้ แล้วทำไมถึงต้องสัมผัสดินปืนจำนวนมากด้วย อีกอย่างดินปืนพวกนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรอะ สืบต่อไป สืบเรื่องตามหาจงฟางต่อไป ครับ ทุกคน วันนี้ตอนเช้าผู้บัญชาการโทรมาเร่งฉัน ให้ฉันรีบหากุญแจไขรหัสให้เจอ ตอนนี้สถานการณ์ขับขัน ถ้าพวกเราเจอกุญแจไขรหัสโดยเร็ว ทหารในสนามรบก็จะเสียชีวิตน้อยลง เวลากระชั้นชิด สถานการณ์ไม่ดีนัก ครับ ครับ หัวหน้าจะเรียกอินหงเซินกลับมาไหม ในสถานการณ์แบบนี้ เขาจะโมห่วงคนรักไม่ได้นะครับ ผ
ให้เวลาเขาอีกหน่อยเถอะถ้าไม่กลับมาก่อนเวลาเข้างานตอนบ่าย นายก็ไปเรียกเขากลับมา ครับ ผมคิดว่าหลิงหานไม่ได้จริงใจกับเหวินเย่หมิง เขาทำเพื่อสมุดรหัสถึงได้ลงมือกับเธอ นี่มันชอบตรงไหนเนี่ย ไม่ไว้หน้ากันเลยสักนิด แต่กับอินหงเซินจริงใจกับเหวินเย่หมิงจริงๆพอได้ยินว่าเหวินเย่หมิงเกิดเรื่อง ก็ไม่มีอารมณ์ทำงานแล้ว ดูเหมือนว่าชอบจริงกับชอบปลอม มันแตกต่างกัน ยังมีเรื่องอะไรอีกไหม ผมไม่มีแล้วครับ ผมก็ไม่มีแล้ว ไปเถอะ มาดื่มน้ำหน่อย ไม่ดื่มแล้วเหรอได้ คิดไม่ถึงว่าคุณจะรอบคอบ ดูแลคนอื่นเก่งด้วย ไม่เหมือนคุณเลย หาที่ปลอดภัยให้คุณรักษาตัว ดีไหม ที่นี่ไม่ปลอดภัยเหรอ ในโรงพยาบาลมีคนผ่านไปผ่านมา ไม่ดีต่อการรักษาตัว ผมจะหาที่เงียบๆให้คุณ คุณจะได้พักผ่อนสักระยะหนึ่ง รับปากผมนะ คุณเป็นอะไรไป เกิดเรื่องอะไรขึ้น คุณพูดสิ เกิดเรื่องอะไรขึ้น เอาไว้ทีหลังเถอะ พูดตอนนี้เลย ฉันรับได้ เปล่า ไม่มีอะไรจริง พูดตอนนี้ปลอดภัยไหม ๆ ปลอดภัย ในห้องนี้ไม่มีเครื่องดักฟัง คุณบอกความจริงฉันมา คุณปิดบังฉันเรื่องอะไรกันแน่ อย่าหาข้ออ้าง ฉันอยากฟังความจริง งั้นพวกเราตกลงกัน ไม่ว่าคุณจะได้ยินอะไร ก็ห้ามโกรธ ห้ามอารมณ์ร้อนด้วย ตกลงไหม ฉันจะพยายาม ผมเคยอ่านจดหมายของคุณอูเขามีภรรยาและลูกที่ญี่ปุ่น จากนั้นล่ะ หลิงหานชอบคุณ เรื่องนี้คุณรู้ไหม คุณอยากจะบอกว่า เขาชอบฉัน แต่ข้อมูลที่เขามีภรรยาและลูกที่ญี่ปุ่น มันขัดแย้งกันใช่ไหม ดังนั้น เขาอาจจะไม่ใช่คุณอู ใช่ไหม ใช่ ถ้าเขาไม่ใช่คุณอู งั้นคนที่เป็นไปได้มากที่สุด ก็คือ ฉันรู้คุณไม่มีทางเดามั่วๆ คุณต้องมีเหตุผลของคุณแน่ มันคืออะไร ผมรู้ผ่านช่องทางที่น่าเชื่อถือ หลิงหานไม่ใช่คนญี่ปุ่น ช่องทางที่น่าเชื่อถืออะไร อย่างจื่อหมิงเหรอ องค์กรพวกคุณบอกพวกคุณผ่านเขาเหรอ วันนี้เป็นวันที่ดีจริงๆ คนที่ฉันรัก ยอมรับกับปากต่อหน้าฉันว่าเขาคือคอมมิวนิสต์ จากนั้นบอกฉันว่า คนที่ฉันเห็นเหมือนเป็น พี่ชายและอาจารย์ คือคุณอู คือศัตรูของฉัน
ารู้ว่าเป็นแบบนี้ สู้ปล่อยให้กระสุนลูกนั้น ยิงโดนหัวใจฉันไปเลยดีกว่า ให้มันจบไป ฉันไม่เชื่อ ฉันไม่เชื่อ ไม่มีทางเป็นเขา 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 ไม่มีทาง เย่หมิง ใจเย็นก่อน คุณใจเย็นก่อน จะให้ฉันใจเย็นยังไง จะให้ใจเย็นยังไง เขาเป็นคนที่ฉันเชื่อใจ เขาช่วยฉันไว้ เขาให้ฉันเรียนหนังสือ พาฉันเข้าทำงาน เขาสอนวิธีไปสายลับที่เหมาะสมกับฉัน ตอนนี้ให้ฉันสงสัยเขา ฉันทำไม่ได้ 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 ผมเข้าใจ ผมเข้าใจว่าคุณทำไม่ได้ ผมเข้าใจถ้าตอนนี้มีคนมาบอกผมว่าผมเป็นคนขายชาติ ผมก็ไม่มีทางยอมรับ และจะไม่ยอมเชื่อเด็ดขาดใช่ไหม ผมเข้าใจ แต่คุณมองผม มองตาผม มองผม พวกเราไม่อาจยอมรับได้อีก พวกเราก็ควรเผชิญหน้ากับความจริง เพราะนี่เกี่ยวข้องกับเมืองหนึ่งและชีวิตของผู้บริสุทธิ์นับไม่ถ้วน พวกเราไม่ได้มีแค่พวกเรา พวกเราจะเป็นคนจีนอีก ในเวลาที่ไม่ถึง1 เดือน ผมสูญเสียคนสนิทไป2 คน ผมรู้ว่าการสูญเสียคนที่ห่วงใยมันรู้สึกยังไง ถ้าเป็นไปได้ ผมยินดีแบกรับความเจ็บปวดทั้งหมดไว้คนเดียว แต่ผมรู้ว่านี่เป็นแค่ความเพ้อฝัน บนโลกนี้มีเรื่องราวมากมาย ที่ไม่ได้เป็นไปตามความตั้งใจของเรา ผมไปแล้วนะ เดี๋ยวเย็นนี้ผมมาเยี่ยมคุณ แผนกพิสูจน์หลักฐานบอกว่าของพวกนี้มียาทาที่รักษาโรคผิวหนังชนิดหนึ่งหลงเหลืออยู่ ยาทาพวกนี้ใช้เวลาแข็งตัวไม่นาน มันน่าจะเปื้อนจากช่วงนี้ค่ะ แล้วยาทาชนิดนี้มีทุกร้านเลยเหรอ ไม่ค่ะ มีแค่ร้านขายยาใหญ่ๆไม่กี่ร้าน งั้นเขาคงไม่ได้ซื้อ น่าจะขโมยมา เธอไปตรวจสอบร้านยาใหญ่ๆ มียาหายบ้างหรือเปล่า อีกอย่างเพื่อตบตาคน เราต้องขโมยยาอื่นมาด้วย แต่ยาพวกนี้ไม่มีราคาไม่คุ้มให้แจ้งความ แต่คิดว่าน่าจะมีสำลีก้อนและเบตาดีนด้วย เธอไปดูหน่อยนะ ค่ะ จงฟังนะ จงฟัง นายอยู่ที่ไหนกันแน่นะ เข้ามา นะ เขาเป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นมากแล้ว แค่จิตใจไม่ค่อยดี แต่ช่วงนี้อาจจะกังวลเกินไป ปีนี้เด็กคนนี้เจอเรื่องหนักจริงๆ บางครั้งฉันก็อยากจุดธูปไหว้พระขอพรให้เขา คุณเชื่อเรื่องนี้ด้วยเหรอ คนอย่างพวกเรา มือสองข้างเต็มไปด้วยเลือด การบอกว่าจุดธูปไหว้พระก็เพื่อปลอบใจเท่านั้น เอาละไม่พูดเรื่องนี้ละถึงสี่เจ้าตี้จะสารภาพแล้ว แต่เขาไม่รู้ว่าจงฟางอยู่ที่ไหน และไม่รู้แผนการของลิงหานคนที่พวกเราส่งไป ก็ไม่พบร่องรอยของจงฟาง ฉันอยากฟังความคิดเห็นของนาย ตอนนี้ผม ไม่มีเบาะแสเลย นายเคยรับปากฉันว่าจะหากุญแจไขรหัสให้เจอภายใน3 วัน แต่ตอนนี้มันเวลาผ่านไปครึ่งหนึ่งแล้ว เรื่องนี้ผมรู้ แต่ตอนนี้ผมคิดไม่ออกจริงๆว่าจงฟางซ่อนอยู่ที่ไหน แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเขาคิดจะทำอะไร นายเก่งเรื่องคาดเดาไม่ใช่เหรอ ผมคิดว่าผมเข้าใจหลิงหานดี แต่ตอนนี้ผมเพิ่งรู้ว่า ที่จริงผมไม่เข้าใจเลย เขาส่งคนไปซุ่มยิงหวนเย่หมิง ผ
นี่มันเกินความคาดหมายของผม ตอนนี้ผมได้สับสนนิดหน่อย ไม่กล้าคาดเดาง่าย นายลองคิดดูอีกที ลองคิดให้ดี ๆ หัวหน้า ผมอยากฟังความเห็นของคุณ ๆ ความเห็นของฉันมันง่ายมาก ลิงหานเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ สิ่งที่เขาทำทุกวิถีทาง โดยไม่เลือกวิธีการก็พิสูจน์เรื่องนี้แล้ว เขาตายไปแล้วทำไมยังทำทุกวิถีทางได้อีก อีกอย่างผู้ช่วยที่เก่งที่สุดของเขา มีหลานก็ตายแล้ว ตอนนี้เหลือแค่จงฟางคนเดียว คุณหมายความว่า เขาอาจจะมอบภารกิจ ที่บ้ายิ่งกว่านี้ให้จงฟาง ทุ่มสุดตัวเพื่อให้ได้รหัสมาเหรอครับ นี่นายคาดเดาได้แล้วไม่ใช่เหรอ นี่คือข้อสันนิษฐาน นี่คือการให้เหตุผล นายลืมเรื่องพวกนี้ไปแล้วเหรอหวินหงเซิน ฉันอยากบอกนายว่า ในฐานะที่เป็นสายลับ ไม่ว่าเมื่อไหร่นายก็ห้ามลืมภารกิจของตัวเอง และยิ่งห้ามตื่นตระหนก ถ้านายต่อสู้กับตัวเอง คนที่เจ็บไม่ใช่ตัวนาย แต่เป็นคนมากมาย ฉันรู้ว่าเรื่องวันนี้กระทบกับนายมาก ฉันหวังว่านายจะฮึกเหิมขึ้นมาเร็วๆ ไม่งั้นเหมือนเย่หมิงก็คงถูกทรมานฟรีไม่ใช่เหรอ ฮะ มีช่วงเวลาหนึ่ง ที่วินหงเซินเองก็หวังว่าองค์กรจะได้รับข้อมูลที่ไม่ถูกต้องมา เขาหวังว่าหลิงหานคือคุณอู๋และผู้อาวุโสที่ใจกว้างและเข้มงวดตรงหน้านี้ เป็นเพียงแค่หัวหน้าหน่วยข่าวกรองที่ควรค่าให้หวนเย่หมิงเคารพและติดตามจริงๆ แต่ในใจของวินหงเซินก็รู้ดี สุดท้ายนี่ก็เป็นแค่จินตนาการเท่านั้น ขอโทษครับหัวหน้า เมื่อกี้ผมกำลังคิดเรื่องหนึ่งอยู่ คิดเรื่องอะไร ผมกำลังคิดว่า หลิงหานจะทุ่มสุดตัวยังไง คิดได้หรือยัง ผมไม่เข้าใจตะกะของคนบ้าจริง ตรรกะของคนบ้าท้ายที่สุดแล้วมันง่ายมาก เขาจะต้องทำทุกวิถีทาง โดยไม่เลือกวิธีการ ฮัลโหล ฉันเอง อะไรนะ หัวหน้า ผมรู้แล้วว่าภารกิจของจงฟางคืออะไรเขาจะทำการระเบิดครั้งใหญ่ครับ2 วันเนี้ยเหมืองแร่ที่ชานเมือง และก็โรงงานพลุทางตะวันตก มีดินระเบิดหายไป 20 กิโลกรัมติดต่อกัน นอกจากนี้ที่ตลาดมืดก็มีคนซื้อดินระเบิดกับตัวจุดระเบิด แต่อันเนี้ยจำนวนไม่แน่นอน ผมคิดว่าในมือของจงฟางคาดว่ามีดินระเบิด 30 กิโลกรัมครับ เรียกสายลับที่อยู่นอกสาขากลับมาให้หมด ตอนนี้ภารกิจที่สำคัญคือหาตัวจุดระเบิดและดินระเบิดพวกนี้ แล้วก็หาจงฟ้าให้เจอ ภารกิจครั้งนี้นายรับผิดชอบ นายไปร่วมมือกับเขา ๆ ครับ ครับ ไปสิ ครับ สิ่งที่เรียกว่าการระเบิดครั้งใหญ่นี้ น่าจะเป็นวิธีรุนแรงที่เคอจิ้งผิง ใช้บีบให้เขารีบหากุญแจไขรหัสให้เจอโดยเร็ว ถ้าเขาไม่ไปหา การระเบิดครั้งนี้จะต้องเกิดขึ้นแน่ๆ ถึงตอนนั้นก็จะส่งผลต่อชีวิตของผู้บริสุทธิ์นับไม่ถ้วน แต่ถ้าเขาไปหาและหาเจอแล้ว นั่นก็หมายความว่าข้อมูลจะถูกส่งไปถึงมือเสวียเย่โดยเร็วที่สุด ผมไม่เข้าใจ ถ้าอยากพิสูจน์ว่านี่คือข้อมูลปลอม จริง ก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่าเคอจิ้งผิงคือคุณอู๋แต่ที่จัดการยากคือวินหงเซินไม่มีหลักฐานอะไรเลยในมือ ไม่อยากจะเชื่อเลย ๆ ตอนนี้จงฟางถูกพวกเราประกาศจับ จึงเคลื่อนไหวไม่ค่อยสะดวก ดังนั้นที่เขาทำการระเบิดและเก็บดินระเบิดไว้ต้องไม่ไกลจากในเมืองมากนะเขาน่าจะอยู่ใกล้กับเป้าหมายที่เขาลงมือ เขาทำระเบิดเยอะขนาดนี้คงไม่ได้คิดจะระเบิดหน่วยข่าวกรอง ผมเดาว่า เขาคิดจะทำให้ทุกคนในเมืองตื่นตระหนกกันมากกว่า อยากทำให้สถานการณ์ของฉางซาวุ่นวาย และเป้าหมายหลักของเขา น่าจะเป็น ธนาคาร โรงเรียน โรงพยาบาล และแผนกรัฐบาลเป็นต้น และพวกนี้คือทิศทางการค้นหาหลักของพวกคุณส่วนจงฟางพวกคุณเริ่มสืบโดยมุ่งเน้นไปที่จุดพบเสื้อผ้าชิ้นสุดท้ายของเขาเป็นศูนย์กลางดูว่าผู้เห็นเหตุการณ์คนอื่นนั้น หรือว่ามีรถประจำทางรถลากอะไรพวกนี้ไหมหัวหน้ากงมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ฮะ แค่นี้เหรอ ไม่มีแล้วเหรอ ตอนนี้มีแค่นี้ครับ ไม่สิ เมื่อกี้คุณคิดอยู่ตลอดไม่ใช่เหรอว่า จงฟางจะซ่อนอยู่ที่ไหน และผลลัพธ์ล่ะ คุณไม่อยากให้เบาะแสเหรอ เปล่าครับเฮ้ยแต่จงฟางถูกเปิดโปงมานานแล้วพวกเราก็หาเขาไม่เจอตลอดนี่แสดงว่าเขาซ่อนตัวเก่งมาก แต่ว่ารองหัวหน้าจู
ให้เฉินตงผิงไปตรวจสอบร้านขายยาแล้ว เอาอย่างนี้ พวกเรารอเขากลับมาไม่แน่ว่าอาจจะเจอเบาะแสที่ดีกว่านี้ งั้นคุณหมายความว่าสิ่งเดียวที่พวกเราทำได้ก็คือ รองั้นเหรอ จะพูดแบบนี้ก็ไม่ได้ พวกเราแยกเป็นสองทาง ด้านหนึ่ง ให้พวกเขาไปหา ถ้าเจอเบาะแสของระเบิด หรือเบาะแสของจงฟาง ก็จะช่วยพวกเราได้มาก และอีกด้านหนึ่งพวกเรามารวบรวมข้อมูลที่นี่ต่อ ไม่แน่ว่าพวกเราอาจจะวิเคราะห์เบาะแสที่น่าเชื่อถือออกมาได้ มาแปลกแฮะ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินคุณพูดแบบนี้ ฟังดูตรงไปตรงมา แต่ก็เหมือนไม่ได้พูดอะไร ดูเหมือนว่าสภาพของคุณจะไม่ค่อยดีจริง ๆ เอาละไปทำตามที่หัวหน้าวินบอกสิมัวทำอะไรอยู่เร็วเข้า ครับ ครับ ไปเถอะ หัวหน้ากง ผมอยากไปเข้าห้องน้ำผมไปก่อนนะ งั้นก็รีบไปเถอะ อย่าอ้านจนป่วยล่ะ มีหน้าหัวหน้าถังถึงให้ฉันมารับผิดชอบเรื่องนี้ หมอนี่ผิดปกติ ไม่มีไอเดียทำไมฉันถึงรู้สึกว่าครั้งนี้ หมอนี่ไม่กระตือรือร้นเลย หลิวเชา หัวหน้า ตามฉันมา มีเรื่องอะไรครับ หัวหน้า มีเรื่องอะไรครับ มาคุยข้างใน ฮะ อีกเดี๋ยวนายหาโอกาสอยู่ที่นี่ จับตาดูสถานการณ์ของเฉินตงผิงให้ดี ถ้าเขากลับมาแล้ว รีบแจ้งฉันทันทีนะ อะไรนะ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ หัวหน้าแผนก โอ้ ทั้งสองคนมาแอบกระซิบกันตรงนี้เองสินะ ผมรู้คุณกำลังดูแลเขาเป็นพิเศษ แนะนำเขาอยู่ คุณเป็นหัวหน้าจะลำเอียงแบบนี้ไม่ได้นะหลิวเชาเล่าให้ฟังหน่อย เมื่อกี้นายเข้าใจอะไรบ้าง ผมไม่ได้แนะนำเขาเดิมทีมีเรื่องที่อยากให้เขาช่วย ช่างเถอะไปทำงานก่อนไป งั้นผมออกไปก่อนนะ หัวหน้าแผนกผมไปก่อนนะ หัวหน้าแผนก ถ้าคุณไม่มีธุระอะไรผมไปก่อนนะ ได้ สุบน้อยๆหน่อย ขอให้ช่วยเรื่องเล็กน้อย แต่เราหลบซ่อนๆนี่นะ คุยโทรศัพท์เหรอ งั้นคุยไปก่อนนะ ไม่เป็น ไม่ต้ ไร อง เดี๋ยวผมค่อย ผมอยากให้ห้องเก็บเอกสาร เอาบันทึกการสอบสวนของสีเจ้าตี้มา นี่เมื่อคุณมาแล้วผมขอคำชี้แนะหน่อย เชิญนั่งครับ เดี๋ยวผมนินชาให้ ได้ขอบคุณนะ โทรศัพท์ดัง2 ครั้งก็วางสาย เป็นรหัสที่วินหงเซินกับวินหงฉีตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้ หมายความว่าให้วินหงฉีไปรอเขาที่โรงน้ำชาใกล้กับหน่วยข่าวกรอง ตอนนี้ยังจับจงฟางไม่ได้ เขาจำเป็นต้องทำลายแผนการของเคอจิ้งผิง หัวหน้าแผนกเชิญดื่มชา เอ๊ะขอบคุณ คุณมาหาผมมีธุระอะไรอย่างนั้นเหรอ อ๋อ ไม่มีอะไร ผมแค่ผ่านมา ก็เลยแวะมานั่ง ตอนนี้เราสองคนเป็นคู่หูกันแล้วนี่ ต้องสนิทกันไว้มากๆ มันจะดีต่อทุกคนนะ คุณคิดได้รอบคอบมาก อ๋อ ชาเนี่ยหอมจริงๆอะสมแล้วที่เป็นคุณชายของตระกูลใหญ่ พิถีพิถันเกินไป ชา ไม่หรอกครับ ถั่วลิสง นี่ก็หยิบเอามาจากบ้านเฉยๆ ถ้าคุณชอบแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอามาให้คุณด้วย ไม่ ผมแค่พูดไปอย่างนั้นน่ะ ผมจะเอาของคุณได้ยังไง ไม่ได้ คุณพูดแบบนี้ก็ดูห่างเหินนะ ของดีเนี่ยก็ควรมอบให้กับคนที่เข้าใจมันสิครับ คุณดูสิ คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านชิมชา เพราะชาอยู่ในมือคุณมันก็กลายเป็นของมีค่า ตกลงตามนี้นะ คุณพูดเก่งมากเลย สมแล้วที่เป็นคุณชายรองตระกูลหวินแห่งหาดเซี่ยงไฮ้ผู้โด่งดัง หัวหน้าแผนกพูดแบบนี้ก็ดูห่างเหินไปหน่อยนะ ฮะ ผมได้ยินหัวหน้าบอกว่าสีเจ้าตี้สารภาพแล้วเขาสารภาพอะไรบ้าง อย่าพูดถึงเลย เขาบอกว่าชื่อรหัสภารกิจของหมีหลานเมื่อเช้าคือหยกแตก จากนั้นก็ตาย จริงๆแล้วสิ่งที่เขาพูดมีแต่เรื่องไร้สาระไร้ประโยชน์ที่สุดนะ แล้วเขาตายได้ยังไง ถูกพิษสารหนู มีหลานน่าจะทำอะไรไว้ก่อนหน้านี้ ไม่อยากให้เขารอดชีวิต คุณเป็นคนที่บ้านเขาแล้วไม่ใช่เหรอ นอกจากเรื่องดินปืนแล้วก็ไม่พบอย่างอื่นอีกเหรอ ไม่มี คงเอาไปหมดแล้ว ชาเนี่ยไม่เลวจริงๆนะ แพงมากเลยใช่ไหม ถ้าคุณชอบแล้วก็ดื่มเยอะๆ ตามสบาย ไม่เลวจริง ตอนนี้วินหงเซินมั่นใจมากว่า กงซื่ออีเริ่มสงสัยในตัวเขาแล้วกำลังจับตาดูเขาอยู่ ภายใต้การจับตาดูอย่างใกล้ชิดแบบนี้ ถ้าอยากส่งข่าวออกไป
คงจะยาก หัวหน้าอื่นเพื่อมาขอข้อมูลจากห้องเก็บเอกสาร ทั้งเยอะและก็ซับซ้อนมาก เหมือนจะเป็นบันทึกปฏิบัติการ บันทึกการเข้าออก บันทึกการโทรอะไรพวกนี้ แล้วก็บันทึกการสอบสวนและเก็บหลักฐานด้วยครับ ที่แปลกสุดคือขอบัญชีเล่มหนึ่งของแผนกธุรการไปด้วย ในนั้นมีเรื่องการใช้อุปกรณ์สำนักงาน แล้วก็รถยนต์เติมน้ำมันเครื่องกี่ครั้งอะไรพวกนี้ เขาดูของพวกนี้แล้วจะมีประโยชน์อะไร นายจะไปรู้อะไร ข้อมูลที่ดูเหมือนไม่สำคัญแบบนี้ เอารายละเอียดมารวบรวมเข้าด้วยกัน ถึงจะพบปัญหา มีหน้าหัวหน้าถึงบอกว่าหวินหงเซินเกิดมาเพื่อเป็นสายลับ ฉลาดคิดกว้างไกล ที่สำคัญคือเวลาที่ต้องอดทน เขาอดทนมากกว่าใคร ถ้าทำเรื่องไม่ดีขึ้นมา ห้ามก็ห้ามไม่อยู่ ไป ติดต่อกับสหายข้างนอก ไม่ว่าจะหาอะไรเจอ และพบเบาะแสอะไร ก็ห้ามบอกหวินหงเซินเด็ดขาด ครับ หวินหงเซินกำลังรวบรวมรายละเอียดการทำงานและชีวิตของหลิงหานก่อนจะเกิดเรื่องเมื่อไม่กี่วัน รวมถึงว่าทุกวันเข้างานเลิกงานกี่โมง เคยไปที่ไหน เคยกินข้าวที่ไหน เติมน้ำมันรถกี่ครั้ง เคยซื้อของอะไร ดูข้อมูลอะไรบ้าง และอื่นๆ เพราะรายละเอียดเหล่านี้ก็เป็นอาวุธที่เคอจิ้งผิงนำมาใช้ประโยชน์ ในแผนการของเคอจิ้งผิง จงฟางทำระเบิด การทำให้ประชาชนตื่นตระหนกเป็นแผนของหลิงหาน และรายละเอียดที่เขากำลังตรวจสอบอยู่ ต่อไปอาจถูกขุดออกมาเป็นหลักฐานก็ได้ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ช่วยหวินหงเซินคลี่คลายจุดสำคัญมากมายในเรื่องนี้ได้ อย่างเช่นสถานที่ซ่อนดินระเบิด เป้าหมายในการลงมือและอื่นๆ ก่อนที่เขาจะหาจงฟางเจอ ต้องหาดินระเบิดให้เจอก่อน ฮัลโหล เอารูปถ่ายให้เขาดูหรือยัง ดี รีบพาเขากลับมาจดบันทึกเดี๋ยวนี้ แผนกโทรมนาคมใช่ไหมฉันหวินหงเซินเสี่ยวสีช่วยฉันหน่อยได้ไหมบันทึกการโทรทั้งหมดในเดือนนี้ที่ห้องทำงานของหลิงหานช่วยจดมาให้ฉันหน่อยได้ไหมใช่แค่เดือนนี้ ส่วนใหญ่เป็นเนื้อหาการโทรและชื่อเจ้าของเครื่อง ใช่หลักๆพวกนี้แหละแน่นอนยิ่งเร็วยิ่งดี ขอบใจนะ ฮัลโหล ได้จะไปเดี๋ยวนี้ หัวหน้าเช้าวันนี้มีคนซุ่มยิงหวนเย่หมิง ที่ธนาคารหูหนานคือจงฟาง ตอนที่เขาถอยได้ถอดเสื้อผ้าที่เขาใส่ระหว่างลงมือ ทิ้งถังขยะคนละถัง และผมพบยาที่เป็นยาทาชนิดเดียวกัน ในตำแหน่งอื่นที่เป็นผ้าพันคอของเขา ยาทาชนิดนี้เป็นยารักษาโรคผิวหนัง อีกอย่างยาชนิดนี้มีอยู่แค่ในร้านขายยาใหญ่ไม่กี่ร้าน เขาซื้อไม่ได้ทำได้แค่ขโมย และไม่ได้ขโมยแค่ยาชนิดเดียว แถมยังขโมยยาที่ไม่แพงเกินไป เพื่อไม่ให้เจ้าของร้านแจ้งความ ดังนั้นด้วยเงื่อนไขเบื้องต้นพวกนี้ก็หาเจอไม่ยาก เป็นร้านขายยานี้ครับ แล้วก็ในนี้เป็นยาที่เขาขโมยไป ร้านขายยาฉางชิง ก็ถือว่าได้อะไรมาบ้าง หัวหน้า พวกเราใช้พื้นที่ที่จงฟางถอดเสื้อผ้าทิ้งเป็นพิกัดเหมือนเดิม ตรวจสอบทางแยกที่มีคนค่อนข้างเยอะ พวกเราเจอพยานคนหนึ่งเขายืนยันกับพวกเราว่ามีคนหนึ่งที่สงสัยว่าเป็นจงฟางถือกระเป๋าใบใหญ่ขึ้นรถลากไป เจ้าของรถลากพวกเราก็หาเจอแล้ว เขาบอกพวกเราว่าจงฟางลงรถที่ถนนชิวซุย หัวหน้าสองที่นี้น่าจะอยู่ในระยะปลอดภัยของจงฟาง ไม่ไกลจากสถานที่ซ่อนตัวแล้วก็ไม่ใกล้ด้วย นี่คือทางแยกถนนชิวซุย นี่คือร้านขายยาฉางชิง เราวาดวงกลมโดยใช้ระยะห่างสองที่นี้เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง พื้นที่ในวงกลมนี้คือโซนปลอดภัยของจงฟาง บังเอิญว่าในโซนปลอดภัยนี้มีที่หนึ่งที่เราคุ้นเคยเป็นอย่างดี ก็คือบ้านของมีหลาน ทุกคน
ตอนนี้ไม่มีใครรู้ว่าระเบิด 30 กิโลกรัมของจงฟานจะระเบิดที่ไหนเมื่อไหร่ อีกอย่างอนุภาพของมันไม่ต้องให้ฉันพูดมาก พวกนายก็คงรู้ ตอนนี้เหลือเวลาให้พวกเราไม่มากแล้ว เอาแบบนี้ปฏิบัติการครั้งนี้ให้โกซื่ออีรับผิดชอบ วินหงเซินดำเนินการ แผนการปฏิบัติการพวกนายก็ปรึกษาและตัดสินใจร่วมกัน ครับ นี่นั่งรถผมเถอะ เห็นคุณเหม่อลอยตั้งแต่กลับมาจากโรงพยาบาล เดี๋ยวใจลอยระหว่างทางและขับชนอะไรเข้าไม่ใช่เล่นๆนะ เปิดประตู